สวัสดีครับผมแมงจากช่องแมงสมายนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Age M Classic นะครับผมเราจะมาแก้คลิปกันจะมาอธิบายรายละเอียดคลิปกันของอโพยากนะครับพอดีมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากจะได้ละเอียดมากกว่านี้เนาะอยากให้อธิบายเป็นภาคด้วยภาคออกมาเป็นเสียงเนาะเดี๋ยวจะมาพากกันว่าทริคจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องทำอะไรบ้างให้ลงแบบง่ายที่สุดค่าพลังน้อยก็สามารถลงได้นะครับผมอ่ะ ตามในคลิปเลยผมจะเอาคลิปเก่ามาแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายตามคำพูดที่ผมพิมพ์ไว้เนาะอันดับแรกเลยเนี่ยในบอสแรกเนี่ยเพื่อนๆต้องทำคือเอา Highlander มาหรือถ้าไม่มี Highlander คืออาชีพ Warrior ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นนักดาบหรือว่าขวานค้อนเนาะอือฮึ Mercenary กับ Sword Master นะครับเอามาเพื่อเป็นสกิลอมตะนั่นเอง Highlander คือสกิลอมตะ เอามาใช้เพราะว่าบอสจะมีสกิลหนึ่งคือปล่อยบอลแดง4ลูกลงมาใส่ตัวเราสิ่งที่เราต้องทำคือแดดหลบเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นจังหวะยัดแล้วมันปล่อยมาแล้วถ้ามันมี2ตัวมันจะปล่อยทั้ง2อันเนาะดังนั้น8ลูกเลยมี Highlander ไว้จะเซฟที่สุดครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรให้แว่นลดดาเมจให้พระลดดาเมจหรือให้เมอเปล่าลดดาเมจความจริงมีเมอก็ Highlander ก็ได้เนาะที่เหลือเราต้องหลบสกิลนะครับผมดังนั้นมีจะดีไม่มีไม่เป็นไรดังนั้นด่านแรกคือการให้อีเลสตาหรือให้เมดเนี่ยเมดน้ำไฟเนี่ยเขาแช่แล้วเรายัดสกิลเท่านั้นเองนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวเลือกที่ดีในการเลือกอาชีพลงดันควรจะต้องมีอย่างน้อย1ตัวที่เป็นตัวบูสต์ดาเมจนั่นก็คืออีเลสตาหรือจะเป็นเมดไฟที่เป็นดาเมจเลยก็ได้แค่เขาเอาสกิลแช่มา1สกิลเท่านั้นเองนะครับผมก็จะวายอย่างของผมเนี่ยใช้เป็นเจ้าหมูก็คือเป็นเมดน้ำไฟแล้วก็ทำดาเมจหลักเป็นเมดไฟแต่เอาสกิลแช่ของเมดน้ำมา1สกิลนะครับผมถ้าใครยังจำไม่ได้ว่าสกิลแช่คือสกิลไหนตามไปดูในคลิปของ e l e s t a ได้นะครับผมหรือเมดน้ำเนาะอือฮึอ่ะในบอสที่2ผมเลือกที่จะเปิดเจ้าหินอันนี้ครับเจ้าเจ้าแรดเนาะที่มันจะวิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นมองตามคลิปไว้นะผมจะบอกอย่างนี้ว่าอันเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือรีบเคลียร์หินเป็นหลักเราจะใช้สกิลที่ทำลาย SA สูงในการตีหินจะทำให้หินแตกไวไม่ได้นับเป็นฮิตไม่ได้นับเป็นดาเมจแต่นับเป็น SA นะครับผม SA คือ Super Armor นั่นเอง Super Armor ก็คือเหมือนเกราะนั่นแหละสกิลไหนที่ทำลายเกราะสูงเราจะใช้สกิลนั้นนะครับเราจะเช็คได้ก็คือการอ่านที่สกิลกับเวลาเราลงดันสวนสนุกเห็นไหมครับที่มันจะได้บัตรสวนสนุกมาอันนั้นน่ะเราไปเช็คได้ว่าสกิลนี้เรากดใช้แล้วเราตีคริสตัลแตกทีเดียวไหมพวกนั้นเนี่ยคือสกิลที่ค่า SA สูงหรือทำลาย SA สูงพอมาถึงห้องสุดท้ายแมงมุมจะออกมา2ตัวสิ่งที่เราต้องทำคือรีบปิดแมงมุมก่อนให้จบให้ไวที่สุดลากมา2ตัวแช่เจาะก่อนแล้วอันติได้เลยนะครับผมอันนี้เมื่อเราเคลียร์แมงมุม2ตัวเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำเช่นเดียวกันเลยคือ Highlander ครับ Highlander เพราะอะไรเพราะในด่านเนี้ยเจ้าบอสแรดที่ปกติมันจะเป็นตัวสีเทามันจะเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงแล้วมันจะมีสกิลเบิร์นเข้ามาทุกสกิลสามารถเบิร์นเราได้และการเบิร์นทีมันจะเบิร์นเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดประมาณ 20%โดน5ทีก็ตายแล้วดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ Highlander มันหรืออีกอันหนึ่ง Highlander เสร็จปุ๊บเสาแก้ครับควรจะต้องมีเสาแก้เนาะเนี่ยเห็นไหมเห็นที่ผมโดนไหมหายไปเลยดังนั้นเสาแก้พระเนี่ยปักเสาแก้ได้ปักเสาอันติได้แต่แนะนำเสาแก้กับเสาฮิลเนี่ยปักให้ไกลบอสนะเพราะบอสทุบทีเดียวแตกส่วนเสาอันติปักกลางบอสได้เลยนะครับผมอันนี้ในบอสตัวนี้นะแล้วก็มาสเตจ3เนาะผมไม่แน่ใจผมตกหล่นอะไรไปไหมน่าจะไม่ตกหล่นเนาะสเตจ3มาผมเลือกที่จะเปิดผีผมลืมอย่างหนึ่งทุกครั้งผมจะรอคูลดาวน์สกิลอันตินะครับสำหรับปาร์ตี้ที่ดาเมจไม่พอหรือดาเมจประมาณ 20,000 10,000ไปปลาย20,000ต้นๆให้เรารออันติเท่านั้นนะครับอันนี้พอเข้ามาในห้องบอสห้องนี้ที่เป็นผีเข้ามาเปิดเลยรอบอสเกิดปุ๊บกดเปิดเลยเปิดแสงเนาะตรงกลางแสงจะสุ่มนะครับในห้องนี้แสงจะสุ่มแสงจะไม่ได้เกิดตามเข็มนาฬิกาเหมือนคลิปที่ผมบอกในอโพง่ายเนาะอันนั้นอโพง่ายมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าอโพยากมันจะสุ่มนะครับเหมือนเดิมเลยแช่เจาะแล้วก็ยัดสกิลพยายามจบในเฟสแรกได้จะดีมากแต่นี้พอดีน่าจะมีบางคนไม่คี้กันเนาะ มันจะประมาณนี้นี่บอสตัวนี้ก็คือจะไม่มีอะไรมากนะครับ
สิ่งที่ต้องระวังมีแค่พื้นที่เขาจะไล่ออกมาแต่ถ้าเรา CC บอสอยู่ตลอดเวลาหรือขัดสกิลบอสตลอดเวลาเราจะไม่โดนสกิลอะไรเลยนะครับผมมีลูกอีกอย่างหนึ่งที่จะกวนเนาะเพราะลูกตีเจ็บนะไม่ได้ตีไม่เจ็บ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อครับด่านต่อไปผมจะมาเปิดประตูนี้ครับเป็นประตูของโจรสลัดเนาะด่านเรือโจรสลัดเช่นเดียวกันรออันติพออันติคูลดาวน์ครบมาแล้วด่านนี้ต้องรอไฮแลนเดอร์ด้วยไม่ใช่รออันติอย่างเดียวนะครับดังนั้นเพื่อนๆสังเกตนะด่านไหนที่ต้องใช้ไฮแลนเดอร์เพื่อนๆรอนะครับรอจนกว่าไฮแลนเดอร์จะมาเนาะแล้วก็ทริคของด่านนี้แนะนำเลยเราจะถ้าดาเมจถึงแล้วกันนะถ้าดาเมจถึงตีบอสได้อย่างเดียวเลยแต่ถ้าดาเมจไม่ถึงแนะนำตีสกิลใส่บอสกับลูกไปพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็คือการที่เราจะตีบอสไปเรื่อยๆในช่วงแรกไม่อันตินะครับเราจะเก็บอันติไว้ในช่วง4หลอดสุดท้ายที่บอสจะบัฟเสริมพลังและจะแจกของรัวๆทั่วแมปนะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราจะยัดสกิลรัวๆเพื่อให้บอสตายให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับดังนั้นช่วงนั้นแหละคือช่วงที่เราจะไฮแลนเดอร์ช่วงนั้นแหละคือช่วงที่พระจะปักเสาหรือแว่นมีเราบัฟป้องกันทุกอย่างเราจะทำช่วงนั้นหมดเลยมือก็บัฟขาแข็งให้เพื่อนจะได้ยัดสกิลรัวๆไม่ล้มนะครับเดี๋ยวมาดูกันพอจะเข้าหลอด4ผมจะบอกเนี่ยพอจะเข้าหลอด4ปุ๊บเราจะเริ่มจัดการอันติกันแล้วดังนั้นเพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวที่จะรีบเคลียร์บอสให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้พอบอสจะแจกของแบบนี้ครับอย่างเงี้ยนี่คือสกิลแจกของรัวๆดำแบบนี้เลย ดังนั้นรีบเคลียร์มันให้ไวก่อนไฮแลนเดอร์บนหัวเราจะหมดไฮแลนเดอร์เดี๋ยวผมจะบอกอีก1รอบไฮแลนเดอร์หรือสกิลมาตะเนี่ยมันจะอยู่1นาทีใช่ไหมครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้สิทธิ์ในการโกงความตายไปแล้ว1ครั้งมันจะเหลือ14วิทันทีไม่ว่าจะเหลือกี่วิแบบเหลือ45วิถ้าใช้โกงความตายมันจะเหลือ14วิก็จะนับถอยหลังอย่างของผมตอนนี้เหลือ1วิละสิ่งที่ผมต้องทำคือวิ่งจ้าแล้วให้เพื่อนๆตี ประมาณนี้นะครับอันนี้คือบอสตัวนี้เลยแต่ถ้าสำหรับดาเมจที่ไม่ทันนะก็คือแบบหมื่นปลายๆกันหมดเลยนะเคลียร์ลูกก่อนนะครับผมเคลียร์ลูกให้ได้แต่มันจะยากนิดนึงแหละเพราะว่าในยากเนี่ยลูกมันจะเกิดออกมารัวๆถ้าเราเคลียร์ลูกอย่างเดียวอาจจะไม่ทำดาเมจกับบอสเลยแล้วมันจะยากขึ้นนะครับดังนั้นแนะนำตีบอสไปพร้อมลูกจะดีที่สุดแล้วแหละนะครับมาห้องสุดท้ายกันเราจะมาเปิดห้องที่มันเป็นผีตัวสีดำเนาะเหมือนเวนอมนั่นแหละให้เราหาตัวจริงห้องนี้ตัวจริงจะสุ่มนะครับไม่ได้เกิดตำแหน่งกลางอย่างเดียวจะสุ่มว่าเกิดตำแหน่งไหนเท่านั้นเองถ้าเรามากับเมอร์ให้เมอร์ปั่นรวมแบบนี้ได้เลยแล้วเราก็ฆ่ามันไปพร้อมกันได้เลยนะครับผมก็คือใช้สกิลตีมอนสเตอร์ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับเท่านี้เองในห้องนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าไม่มีเมอร์สิ่งที่ต้องระวังคือสกิลปั่นนะครับดังนั้นรอเสาอันติพระลดดาเมจรอแว่นบัฟลดดาเมจหรือรอมือเป่าหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการลดดาเมจทั้งหมดก่อนค่อยเข้าเพราะสกิลปั่นแรงมากโดนปั่นชุดเดียวเนี่ยมันจะติดพอโดนปั่นแล้วจะติดชะงักมันจะปั่นรัวๆจนเราตายได้เลยนะครับต่อมาห้องรองบอสบ้างครับหรือเจ้าแฟรงเกนสไตน์เนาะหรือยักษ์ตาเดียวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือ1เลยเนี่ยเวลาสกิลวิ่งอย่างเงี้ยครับให้เราแดดเข้าไปตรงกลางเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นี้เราจะไม่โดนดาเมจสกิลของสายฟ้านะครับกับการพ่นมันจะพ่นออกมาเป็น2แฉกเดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็เห็นสกิลนี้ไหมครับมันจะเหมือนทุบพื้นเนาะแต่มันเป็นการปล่อยสายฟ้าตามตัวเราจะต้องหนีอย่างนี้คือพ่น2แฉกผมเผลอแดดแล้วผมไม่ได้ปรับทิศทางวิธีการหลบพ่น2แฉกถ้าบอสตามนะครับเราจะต้องแดดกลับหลังมาในระนาบตรงกลางพอดีเป๊ะกับที่มันเป่าแบบนี้ครับแบบนี้เลยนะครับส่วนสกิลที่เหลือไม่มีอะไรละมีปลาไอเนี้ยที่ผมบอกไอสายฟ้าติดตามก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายไปนะครับผมอย่างอื่นก็สกิลที่เพิ่มมาอีกก็เนี่ยเป่า2แฉกนึงแล้วก็ที่ปล่อยระเบิดมันจะปาแบบนี้ปาใส่มาให้หลบนะของผมโดนแรงมากพอปาใส่พื้นปุ๊บมันก็จะติดไอ้นี้เนาะมันก็จะติดเหมือนเป็นเสาขึ้นมาแล้วช็อตสายฟ้าส่วนสกิลนี้เหมือนเดิมเลยเมื่อเข้า5หลอดเป็นต้นมาให้ระวังมันจะจกปากตามที่แอปโง่ายที่ผมอธิบายไปสกิลอื่นๆที่มันละเอียดนะ
ไปตามดูอโปง่ายได้นะครับอันนี้ผมจะส่วนใหญ่จะพูดมักแต่จะพูดแต่สกิลใหม่ๆที่เข้ามานะครับจกปากเหมือนเดิมแล้วก็เข้าบอสตัวนี้สิ่งที่เราต้องรีบจัดการก็คือพอช่วงหลอดสุดท้ายบอสจะมีสกิลฮิลตัวเองฮิลประมาณ3หลอดนะครับ ดังนั้นถ้าเราดาเมจไม่ทันสิ่งที่เราจะต้องรับรู้ก็คือเราจะต้องตีมันอีกรอบนะครับดังนั้นเร่งดาเมจจะดีที่สุดถ้าดาเมจไวนะไม่ทันเราก็ต้องทำใจของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ทันแหละ แต่หลังๆพอเรารู้แล้วเราก็เตรียมยัดในช่วงเนี้ยช่วงหลอดสุดท้ายเนี่ยรีบยัดมันได้นะครับผมแต่บางครั้งที่ผมเอาตัวลองใน ID ไปลงก็ต้องยอมรับเนาะว่าดาเมจเราไม่พอปุ๊บสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือตีมันอีกรอบเท่านั้นเองครับไฮแลนเดอร์ได้นะในช่วงตั้งแต่4หลอดลงมาเพราะกันเพื่อนพลาดที่จะวิ่งเข้าตอนมันจกปากไม่ทันนะครับมาถึงบอสสุดท้ายกันแล้วครับมาดูดีกว่าสกิลเพิ่มใหม่มีสกิลอะไรบ้างอันดับแรกเลยมันจะมีสกิลที่สตันที่พื้นก็คือจะมีพื้นสีชมพูที่พื้นคล้ายๆกับพื้นระเบิดแต่คนละอย่างกันเป็นสกิลอีกสกิลหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะทำหน้าตาแบบนี้ในช่วง2หลอดแรกมันจะแจกแค่ฮิตเดียวช่วง8หลอดมันแจกไป2ฮิตนะครับเนี่ยมันจะใช้แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ความง่ายของอโพยากมันจะง่ายกว่าอโพง่ายตรงที่ว่ามันสามารถทำให้บอสหัวแตกได้ก็คือการทำลายซูเปอร์อาร์เมอร์หรือ SA บอสนะครับผมเห็นตรงนี้ไหมครับเราตีที่คางมันเรื่อยๆบอสก็จะหัวแตกรัวๆแล้วเราก็จะมีเวลายัดสกิลตลอดเลยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มมา2อย่างแล้วต่อมาอย่างที่3คือทุกครั้งที่บอสพุ่งนะครับทุกครั้งที่บอสพุ่งมันจะมีสกิลใหม่คือสกิลปั่นรอบตัวเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอันนี้โรเตทตามปกติเมื่อเข้าหลอด8นะครับแต่อย่าลืมพอเข้าหลอด8เมื่อกี้ที่ผมบอกสกิลใหม่ที่สตันมันจะออกมา2ฮิตต้องระวังนะครับผมอันนี้ผมพยายามจะลากบอสออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบั๊กดันนี้อย่างหนึ่งมันไม่เชิงบั๊กแล้วกันบอสมันชอบพุ่งไปอยู่ติดกำแพงแล้วเวลามันโรเตทเราจะไม่มีที่ให้หลบในกรณีนั้นที่เกิดขึ้นไฮแลนเดอร์ไม่ก็บัฟป้องกันและแดดสวนเอาจะดีที่สุดนะครับอันนี้แจก2ฮิตอย่างที่บอกที่เหลือไม่มีอะไรครับอันนี้กระเป๋าไฮโรเตทเนาะแล้วก็วิ่งดูเอาว่าเขาจะทวนเข็มหรือตามเข็มที่เหลือเราก็ใช้เวลายัดแล้วก็ตีเน้นที่คางนะครับเน้นที่หน้าบอสนั่นเองตีไปที่คางเนาะมันก็จะทำให้บอสหัวแตกตลอดเวลาแล้วเราก็จะยัดแบบนี้รัวๆได้ดังนั้นมันจะเหมือนจะง่ายกว่าอโพง่ายด้วยซ้ำนะครับแค่ว่ามันอาจจะต้องมีดาเมจหรือการเตรียมตัวที่ดีอย่างของผมที่ผมดาเมจหลักก็จะเป็นเมจไฟกับเป็นผมเนาะดาเมจก็จะประมาณ 20,000 ต้นๆกันหมดเลยนะครับอันนี้ปากยังไม่เห็นสกิลพุ่งมาเนาะเดี๋ยวเราไว้ดูสกิลพุ่งว่าสกิลพุ่งจะหน้าตาเป็นยังไงสกิลปัดไม่มีอะไรเหมือนปกติเลยครับอันนี้สตันเหมือนเดิม2ฮิตต้องระวังไปโดนลูกเพื่อนระวังไปโดนไอ้สตันของเพื่อนนะส่วนสกิลอันเนี้ยมันจะไม่เกิดพุ่งมาแล้วแต่เดี๋ยวดูอันนี้กันแล้วกันพอพุ่งปุ๊บสิ่งที่ต้องทำคืออยู่ไกลเว้นระยะมันก่อนเห็นไหมครับนั่นคือสกิลปัดรอบตัวถามว่าสามารถวิ่งเข้าไปแล้วใช้ IF ได้ไหมได้นะแต่มันหลายฮิตนิดนึงอาจจะต้องเป็นอาชีพที่มีอมตะเป็นระยะเวลานานประมาณหนึ่งนะครับสกิลไอ้ปั่นรอบตัวไม่มีคูลดาวน์นะมันจะสุ่มเลยแล้วแต่พอมันพุ่งเสร็จปุ๊บมันจะปั่นไหมพุ่งเสร็จปุ๊บมันจะปั่นไหมดังนั้นระวังดีๆเพราะผมเคยเจอพุ่งติดกันแล้วก็ปั่นติดกันแล้ว นะส่วนนี้สตอมครับตามปกติสตอมสุ่มตั้งแต่1รอบ2รอบ3รอบและ4รอบนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเฟสต่อมาแล้วกันเมื่อกี้นี้หลอด6เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรเพิ่มมาผมลืมละในหลอด6นะเดี๋ยวเรามาพูดถึงไอ้นี้แล้วกันอาจจะมีปั่นนะหลอด6ที่เพิ่มเข้ามาคราวนี้เรามาดูหลอด4แล้วกันเราจะมาพูดหลอดหลักๆที่เพิ่มเข้ามาจริงๆจังๆหลอด4ที่เพิ่มเข้ามาคือสกิลออร่าสีชมพูครับหลายเพื่อนจะเรียกว่าเพนทาแกรมเนาะก็คือสกิลที่มันเป็นดาว5แฉกแต่สำหรับผมนะเราไม่จำเป็นที่ต้องมองอะไรข้างบนเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมองข้างบนแล้วเพื่อหลบตามช่องต่างๆไม่ใช่ครับสิ่งที่เราต้องทำจริงๆและเล่นให้มันสบาย1เลยทำให้มันหัวแตก เราจะขัดสกิลมันได้
แต่2ถ้าทำไม่ได้ง่ายมากเลยให้เมอร์เป่าลดดาเมจครับ3เนี่ยสกิลเนี้ยถ้าเราไม่มีเมอร์เราก็ใช้ดาบไฮแลนเดอร์ได้ก็จะกันตายแต่ถ้าเราไม่มีไฮแลนเดอร์อีกล่ะไม่มีหมดเลยซะทุกอย่างเลยใช้พระบัฟป้องกันไม่ใช่บัฟป้องกันวางเสาอันติเพื่อบัฟป้องกันถ้าไม่มีพระอีกใช้แว่นครับเอาหุ่นบัฟป้องกันถ้าไม่มีแว่นอีกแสดงว่าคุณไม่มีอะไรในปาร์ตี้แล้วนะ ดังนั้นประมาณนี้ครับแต่แน่นอนว่าถ้าไม่มีอะไรสักอย่างจริงๆเลยสามารถทำได้ไหมได้แต่จะยากหน่อยมันจะไม่สบายละนั่นคืออะไรนั่นคือทุกครั้งที่บอสกำลังผงกหัวในในตอนสกิลชมพูอะให้เราแดดหรือใช้สกิลอมตะมันจะหลบฮิตนั้นได้มันจะไม่ระเบิดตายนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวอาจจะพาดูสกิลชมพูอีก1รอบเนาะอันนี้คือในหลอดสีที่จะโผล่มาเนาะแล้วมันก็จะเรียกรูปตั้งแต่หลอด4แต่พอเข้าหลอด2มันจะมีแจกของเพิ่มเข้ามาซึ่งก็เป็นสกิลพื้นฐานของอโพง่ายอยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับ แต่ลูกมันจะเยอะหน่อยหนึ่งสิ่งที่ต้องทำควรจะต้องแบ่งตัวหรือให้เพื่อนสักคนหนึ่งเป็นคนเคลียร์ลูกเป็นหลักนะครับผมมากับเมอร์ก็ให้เมอร์เคลียร์ลูกเพราะสกิลเมอร์เขากว้างเท่าโลกเลยเนาะ อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วหมดสกิลเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่าตามที่ผมบอกเนี่ยมันต้องหลบยังไงสกิลนี้มาปุ๊บทำยังไงถ้าสังเกตดีๆตอนเนี้ยผมมักจะตีอยู่หน้าบอสหัวบอสตลอดเวลาเพื่ออะไรเพื่อให้ทำลาย SA หรือทำลายซูเปอร์อาร์เมอร์บอสให้บอสสตันจะได้ผ่านได้ง่ายบอสจะไม่ได้ใช้สกิลอะไรเยอะนะครับนี่คือทริคทั้งหมดแล้วแต่สังเกตไหมครับแช่จะอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะเพราะเราเอาเมจมาเห็นอันนี้ไหมผมโดนเบามากเลยปกติถ้าไม่มีพวกลดดาเมจไม่มีพวกเป่าเมอร์ไม่มีบัฟป้องกันผมตายได้เลยนะสกิลนั้นนะ ส่วนอันนี้เหมือนกันเมื่อกี้นี้มัวแต่โฟกัสอย่างอื่นเนาะก็เลยไม่ได้แดดโดนทิ่มหนวดขนาดโดนที่หนวดปุ๊บตายเลยอะไรประมาณนี้อันนี้คือทริคทั้งหมดที่ผมมีนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับผมฝากสปอนเซอร์เราด้วยนะ Richman Shop เติมเกมโนหนึ่งนะครับผมใครสนใจผมจะแปะลิงก์ด้านล่างได้เลยนะเติมดีเติมถูกเติมไวแน่นอนนะครับผมตามกันไปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ